อ่านออกไหมเนี่ยทุกคนอ่านว่าอะไรอะกิน DIY ใน CJ มาอีกแล้วจ้าเขาจะเป็นเค้กหน้านิ่ม DIY นะทุกคนว้าวหน้านิ่มที่เราเขียนแบบหน้าเองได้ทุกคนบอกว่าเป็นความรักทุกคนแต่ความรักครั้งนี้คงล้มเหลวอะทุกคนสร้างความรักมาเถอะมาลองกินเค้กของเขากันดีกว่าเป็นเค้กส้มนะทุกคนการกินของฉันก็ไม่ล้มเหลวเค้กส้มที่รสชาติกินแบบง่ายๆทุกคนหวานเปรี้ยวกำลังดีต่อมาช็อกโกแลตหน้านิ่มว้าวช่ำๆอย่างนี้เลยทุกคนมีความเค็มของช็อกโกแลตด้วยนะหมดไปแล้วจ้าว่าใครจะคีเอทแบบไหนไปลองกันดูใน CJ บ๊ายบายไปตามหาความรักก่อน